สดีชาว DIY ช่อง diy.yahae นะคะพี่ยะค่ะวันนี้เราจะมาชวนทำพวงกุญแจตัวอักษรกันนะคะเราจะใช้เรซินอันนี้ก็จะเป็นพวกเรซินทำเคสโทรศัพท์ทั่วไปนะคะมีเป็นน้ำยา A น้ำยา B อื่นก็มาผสมเรซินกันก่อนนะคะอัตราส่วนน้ำยา A กับน้ำยา B นี่ก็คือ2:1นะคะก็คือน้ำยา A 2 ส่วนน้ำยา B 1 ส่วนค่ะคนให้เข้ากันนะคะพอคนเข้ากันเราจะแบ่งเป็น3ถ้วยนะคะเดี๋ยวเราจะใช้3สีด้วยกันค่ะนี่เป็นสีผสมเรซินนะคะ
Thank you.